บกับลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีแน่นอนนะคะว่าเจอหน้าลูกแก้วก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันดีกว่าว่ามีคันไหนที่น่าสนใจบ้างที่จอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีนะคะวันนี้แก้วก็เลยเอาใจใครที่อยากได้รถกระบะนะคะเน้นขนของเน้นใช้งานแล้วก็เน้นอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะนิสสันนาวาร่า NP 300 King Cab 2.5e ตัว Caliber Black Edition 2 ปี 2020 ค่ะนิยามคำนี้นะคะแก้วบอกเลยว่าปีใหม่ใหม่น้อยมาพร้อมชุดแต่งสุดหล่อแล้วก็มีความใหม่มากๆคุ้มค่ากับราคาสุดๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเขาเป็นตัว 2.5 ตัว E นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Black Edition นะคะเวอร์ชัน2เลยค่ะซึ่งคันนี้นะคะแก้วบอกได้เลยว่าสวยมากๆปี 2020 เลยค่ะเลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ราคาค่าตัวร้านเราอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นค่ะในส่วนของราคาออกห้างนะคะเจ้าคันนี้เนี่ยราคาออกห้างอยู่ที่ 790,000 บาทเลยบอกได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยประหยัดเงินไปในกระเป๋าเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่นะคะอยากที่จะเข้ามาดูรถที่บอยรถบ้านก็สำหรับคันนี้ก็มีคันเดียวเท่านั้นนะคะมาดูความสวยงามของเจ้าคันนี้กันดีกว่าแก้วบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเข้ามาใหม่แล้วบอกได้เลยว่าสวยมากๆมาดูที่สีของเขากันก่อนนะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยว่าสีตัวถังนะคะจะเป็นสีออกเทาเข้มนิดนึงนะคะพอเวลาโดนแดดเนี่ยจะมีความประกายเขียวๆนิดๆนะคะแล้วก็ในสีของเขาเนี่ยมีกากเพชรอยู่ด้วยสวยมากดูในกล้องนะคะอาจจะเห็นไม่ถนัดหรือว่าเห็นไม่ชัดก็สามารถเข้ามาดูสีตัวจริงได้นะคะที่บอยรถบ้านทุกสาขาค่ะในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะด้วยความที่เป็น Black Edition เวอร์ชัน2นะคะชุดแต่งของเขาค่อนข้างที่จะมีมาเยอะเลยเดี๋ยวแก้วจะไล่ให้ดูเป็นลำดับนะคะในส่วนด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบรมดำมาด้วยมี Daytime Running Light มาให้พร้อมนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมเลยส่วนที่เป็น Black Edition ก็คือบริเวณกระจังหน้านะคะจะมาในสีดำเงาแบบนี้เลยแล้วก็บริเวณกันชนด้านหน้ามาในสีดำเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ากันชนด้านเนี่ยจะมีการคาดแถบสีส้มมานะคะสวยงามค่ะและอีกหนึ่งจุดนะคะของตัว Black Edition ก็คือในตัวของกรอบนะคะไฟตัดหมอกเนี่ยจะตัดมาในสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะที่เห็นได้ชัดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะที่เป็นลวดลายของเขาก็คือบริเวณฝากระโปรงนะคะจะมีการติดสติกเกอร์สีดำด้านนะคะมาให้นะคะอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นตัวของ Black Edition เลยแล้วก็ในส่วนของหลังคารถคันนี้เช่นเดียวกันค่ะติดสติกเกอร์สีดำด้านมาด้วยค่ะมาในด้านข้างกันบ้างนะคะในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะซุ้มล้อตรงนี้นะคะจะเป็นโป่งล้อสีดำด้านนะคะหมุดสีเงินนะคะซึ่งเป็นตัวของ Black Edition เช่นเดียวกันในตัวของล้อแม็กของเขานะคะจะเป็นสีดำเงานะคะสีเดียวแบบนี้เลยล้อแม็กเนี่ยจะขนาด18นิ้วนะคะแล้วก็มาพร้อมกับยางโตโยเลยค่ะด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะแก้วบอกได้เลยว่าสวยมากๆเพราะว่าเขาคาดลายกราฟิกมาแบบนี้เลยเป็นลายกราฟิกนะคะสีดำตัดกับสีเทาอ่อนนั่นเองค่ะซึ่งคาดมาแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะในตัวของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลายของ Black Edition นั่นเองในตัวของกระจกมองข้างด้วยนะคะก็จะมาในสีดำเงาแบบนี้เลยแล้วก็มีสีส้มนะคะคาดตัดมาให้แบบนี้สำหรับกระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะมาที่ล่างสุดกันสักนิดนึงนะคะล่างสุดอันนี้จะเป็นราวบันไดของเรานะคะซึ่งราวบันไดเนี่ยจะมาในสีดำเงานะคะแล้วก็มีการตัดแถบสีส้มเช่นเดียวกันในตัวของ Black Edition เวอร์ชันนี้นะคะก็คือเวอร์ชันที่2เนี่ยเขาจะมีการไล่สีส้มแบบนี้นะคะเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์เสริมความสวยงามมาให้คันนี้ค่ะกุญแจของเจ้าคันนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจแบบคีย์เลสนะคะเราสามารถที่จะปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยค่ะในส่วนของกระบะหลังนะคะลายกราฟิกของเขาก็จะคาดมาจนถึงสุดท้ายเลยนะคะพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะที่เป็นสติกเกอร์ที่เขียนคำว่า Black Edition ตรงนี้เลยค่ะมาที่ด้านหลังกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะกันชนหลังก็เช่นเดียวกันค่ะมาในสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะขึ้นลงสะดวกสบายมากๆแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเขามีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะตามสไตล์ของนาวาร่าเลยค่ะมือจับเปิดประตูนะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้มีแผ่นเพจชื่อรุ่นนะคะฝั่งด้านซ้ายนู้นจะเป็นคำว่านาวาร่าส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นรุ่นตัว E นั่นเองค่ะ
และแน่นอนว่าความเป็นกระบะนะคะด้านหลังของเขาก็มีแม็กไลเนอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นแม็กไลเนอร์จากนิสสันเลยนะคะใหม่มากๆไม่ผ่านการใช้งานเลยแก้วก็กล้าพูดเลยเพราะว่าไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ 99% เลยแม็กไลเนอร์ของเขาถือว่าค่อนข้างที่จะเรียบร้อยสมบูรณ์มากๆค่ะภายนอกเจ้าคันนี้แก้วบอกได้เลยว่าสวยกริบมากๆเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราบ้างสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้านาวาร่าคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของบริเวณด้านหน้าเนี่ยคอนโซลมาในสีดำเป็นโนแบ็กเลยแล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัยหนังซึ่งมีการเดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มนะคะซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะโทนเดียวกับสีด้านนอกเลยค่ะอีกหนึ่งอย่างนะคะของ Black Edition ก็คือตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับด้ายสีส้มแบบนี้ซึ่งเป็นเบาะหนังนะคะในส่วนของลายกราฟิกนะคะก็จะมีมาให้นะคะแบบนี้เลยสวยงามแล้วก็เบาะค่อนข้างอยู่ในสภาพดีมากๆค่ะมาดูกันที่หน้าปัดเรือนไม้ของเรากันก่อนนะคะในส่วนของเลขไม้ที่แก้วบอกไปว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไม้เพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมกับแก้วตอนนี้เลยค่ะเลขไม้แท้แน่นอนนะคะสามารถเข้ามาดูรถได้เลยพวงมาลัยอีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะในชุดควบคุมด้านขวาเนี่ยจะมีครูซคอนโทรลมาให้เราในส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงของเรานั่นเองโดยส่วนเครื่องเสียงของเราเนี่ยสามารถรองรับ CD FM AM เชื่อมต่อได้นะคะ USB AUX นะคะรองรับปกติเลยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาก็จะแสดงผลนะคะกล้องมองหลังให้เราด้วยเดี๋ยวแก้วขออนุญาตเข้าให้ดูเลยนะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะหน้าจอเราจะแสดงผลแบบนี้เลยซึ่งเป็นกล้องมองหลังของเรานั่นเองค่ะมีเส้นกะระยะอะไรมาให้เราเรียบร้อยนะคะใช้งานได้ปกติเลยค่ะลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแอร์ระบบแมนนวลนะคะเราสามารถหมุนปรับระดับแรงลมทิศทางลมนะคะแล้วก็อุณหภูมิได้เลยใช้งานง่ายมากๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ6 สปีดแบบนี้เลยบริเวณเกียร์ก็มีการหุ้มหนังแล้วก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มมานะคะเป็นการคุมโทนเดียวกับตัวรถนั่นเองในส่วนของด้านหลังเกียร์นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรา2 ช่องนะคะที่พักแขนมาให้เราพร้อมกับช่องใส่ของเล็กๆด้านในด้วยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเขาก็ยังมีคู่มือแล้วก็มีสมุดรับประกันนะคะติดรถมาให้เราเลยใครที่ชอบเจ้าคันนี้นะคะสามารถเข้ามาดูรถนะคะเข้ามาดูคู่มือต่างๆของเจ้าคันนี้ได้เลยค่ะความใหม่ของเจ้าคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะถ้าทุกคนสังเกตเห็นบริเวณด้านบนของเรานะคะในส่วนของที่บังแดดทั้ง2 ชิ้นนะคะยังไม่ได้แกะใช้งานเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือพนักพิงด้านหลังที่เป็นบริเวณแคปของเรานั่นเองค่ะใหม่มากๆนะคะในตัวด้านหลังเนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะแคปสามารถเปิดได้กว้างมาก90 องศาเลยขึ้นลงสะดวกมากๆสำหรับคันนี้นะคะแก้วมั่นใจว่าผู้ใหญ่ที่มีตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ยังสามารถนั่งแคปด้านหลังได้อยู่แบบสบายๆเลยค่ะใครที่เน้นขนของนะคะแล้วก็อยากได้รถที่ค่อนข้างมีความหล่อด้วยนะคะมีชุดแต่งติดจากโรงงานมาให้เล็กๆน้อยๆแล้วสำหรับเจ้าคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะในส่วนของนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะเป็นตัว NP 300 King Cap 2.5e ตัว Caliber นะคะก็คือตัวยกสูงนั่นเองแล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็นตัว Black Edition ด้วยปี 2020 เลยเป็น Black Edition เวอร์ชัน2นะคะก็จะมีลายกราฟิกสีส้มนะคะแล้วก็มีลายกราฟิกด้านข้างตกแต่งรถมาให้บอกเลยว่าชุดแต่งมาแบบเต็มๆเลยใครชอบคันนี้นะคะเน้นราคาอีกสักครั้งหนึ่งว่าสำหรับค่าตัวของน้องนะคะอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าถ้าชอบรุ่นนี้อยู่แล้วอยากให้เข้ามาดูคันนี้กันก่อนเพราะว่าประหยัดกว่าราคาออกห้างเนี่ยไปเกือบ 300,000 บาทเลยแล้วก็สภาพเจ้าคันนี้กับเลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นเนี่ยแก้วถือได้เลยว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่าคุณภาพสุดๆเลยสามารถเข้ามาทดลองขับนะคะได้ด้วยแล้วก็คุณลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเรานะคะอยากจะมาเปิดดูห้องเครื่องอยากจะมาดูทุกจุดของรถคันนี้นะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยสามารถพาเพื่อนพาญาตินะคะหรือว่าพาช่างผู้มีความรู้ในการดูรถเนี่ยมาดูรถที่บอยรถบ้านได้เลยค่ะเรามีบริการตรงนี้ให้คุณลูกค้าดูรถก่อนที่จะจบจองแล้วก็ออกรถกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแก้วต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยบอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้นที่สวยแบบนี้แล้วก็คุ้มแบบนี้แล้วก็เป็นตัว Navara NP 300 King Cap ตัวนี้นะคะยังไงแล้วก็ถ้าสนใจรถรุ่นอื่นๆก็สามารถดูรีวิวของแก้วได้ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ